การวิจัยเชิงทดลองแท้หรือ True Experimental Design เป็นการวิจัยเชิงทดลองที่กลุ่มตัวอย่างที่ได้มาด้วยการสุ่มอย่างน้อย2กลุ่มโดยมีกลุ่มหนึ่งได้รับตัวแปรจัดกระทำและจะใช้วิธีการทดสอบกลุ่มตัวอย่างเหล่านั้นหลังการทดลองโดยจะมีการทดสอบก่อนการทดลองหรือไม่ก็ได้ด้วยเหตุผลต่างๆตามที่ผู้วิจัยเห็นว่าเหมาะสมด้วยเหตุนี้ลักษณะที่สำคัญของการวิจัยเชิงทดลองแท้ก็คือกลุ่มตัวอย่างในการวิจัยจะต้องได้รับการบรรจุเข้าสู่กลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมด้วยวิธีการสุ่มเรียกว่า Random Assignment และมีการทดสอบหรือสังเกตผลหลังการทดลองซึ่งประเด็นวิธีการสุ่มหรือที่เรียกว่า Random Assignment กลายเป็นเงื่อนไขที่สำคัญที่จะใช้ตัดสินใจว่าจะให้การวิจัยเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นการทดลองที่แท้จริงหรือไม่เพราะหากไม่ได้จัดกลุ่มตัวอย่างเข้าสู่การทดลองด้วยวิธีการสุ่มดังที่กล่าวมาแล้วการวิจัยครั้งนั้นก็จะมีลักษณะเป็นการวิจัยที่กลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมเกิดความไม่เท่าเทียมกันซึ่งจะส่งผลต่อการใช้แบบแผนการวิจัยเชิงทดลองแท้ซึ่งหากเกิดกรณีเช่นนี้ผู้วิจัยก็ควรจะเรียกให้ถูกต้องซึ่งเรียกว่าเป็นการวิจัยกึ่งทดลองหรือ Quasi Experimental Design แทนแบบแผนการวิจัยเชิงทดลองแท้แบบแผนแรกคือการวิจัยที่มีการทดสอบกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมที่ได้มาโดยการสุ่มและวัดหลังการทดลองเพียงครั้งเดียวหรือที่เรียกว่า The Randomized Process Only Control Group Design แบบแผนการวิจัยนี้ผู้วิจัยจะต้องจัดกลุ่มตัวอย่างออกเป็น2กลุ่มด้วยวิธีการสุ่มโดยให้กลุ่มหนึ่งได้รับตัวแปรจัดกระทำหรือเป็นกลุ่มทดลองขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งไม่ให้ตัวแปรจัดกระทำซึ่งจัดเป็นกลุ่มควบคุมหลังจากนั้นผู้วิจัยจะดำเนินการทดสอบหรือวัดตัวแปรตามหลังการทดลองของทั้ง2กลุ่มซึ่งแสดงได้ดังแผนภาพจากแผนภาพจะเห็นว่ากลุ่มตัวอย่างทั้งสองได้มาด้วยวิธีการสุ่มเรียกว่า randomize หรือใช้สัญลักษณ์ว่า R โดยมีกลุ่มหนึ่งได้รับตัวจัดกระทำหรือ X และอีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้รับตัวจัดกระทำหรือเรียกว่าตัวกลุ่มควบคุมหรือ C control ซึ่งเป็นกลุ่มปกติและจะดำเนินการทดสอบหรือสังเกตผลที่เกิดขึ้นของตัวแปรตามหลังการทดลองคือ O2 ตัวอย่างงานวิจัยแบบทดลองแท้ผู้วิจัยดำเนินการสุ่มนิสิตปริญญาตรีมาจำนวน40คนจากนั้นใช้วิธีการสุ่มตัวอย่างเพื่อจัดนิสิตทั้ง40คนเข้าเป็นกลุ่มเพื่อดำเนินการวิจัยโดยสุ่มออกมาแยกเป็น2กลุ่มกลุ่มละ20คนจากนั้นสุ่มให้กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มทดลองและอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มควบคุมโดยผู้วิจัยจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบการวิจัยเป็นฐานเพื่อพัฒนาทักษะการคิดให้แก่นิสิตที่เป็นกลุ่มทดลองขณะที่กลุ่มควบคุมใช้วิธีการสอนแบบอภิปรายกลุ่มจากนั้นสังเกตและทดสอบความสามารถในการคิดของนิสิตทั้ง2กลุ่มในด้านการคิดเพื่อดูว่ากลุ่มใดมีความสามารถในการคิดสูงกว่ากันภายหลังจากการทดลองแบบแผนการวิจัยเชิงทดลองดังกล่าวถือว่ามีประสิทธิภาพในการควบคุมตัวแปรแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นในกลุ่มตัวอย่างเนื่องจากมีการสุ่มไม่ว่าจะเป็นตัวแปรในด้านความสามารถเดิมคุณลักษณะของผู้เรียนวุฒิภาวะการพัฒนาการของกลุ่มตัวอย่างอย่างไรก็ตามอาจจะยังมีตัวแปรอื่นที่อาจจะส่งผลกระทบต่อผลการทดลองเช่นการขาดหายไปจากการศึกษาของกลุ่มตัวอย่างอันเนื่องมาจากสาเหตุต่างๆหรือการที่กลุ่มตัวอย่างโดยเฉพาะกลุ่มทดลองรู้ตัวว่ากำลังถูกทดลองก็จะได้รับความสนใจเป็นพิเศษหรือตั้งใจเรียนเป็นพิเศษซึ่งจะทำให้ส่งผลต่อผลของการวิจัยได้ตัวอย่างงานวิจัยเชิงทดลองอีกลักษณะหนึ่งคือผู้วิจัยได้ศึกษาประสิทธิภาพของสื่อผสมในการสอนภาษาอังกฤษสำหรับนักศึกษาที่มีผลสำเร็จทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษต่ำในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งของประเทศจีนประชากรเป้าหมายคือนักศึกษาจีนที่มีผลการทดสอบภาษาอังกฤษในระดับ1และนักศึกษาชาวต่างชาติ
ที่มีผลการทดสอบภาษาอังกฤษอยู่ในระดับ 2 มีจำนวน 112 คนจากนั้นผู้วิจัยได้สุ่มตัวอย่างออกเป็น 2 กลุ่มคือกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมสุ่มแบ่งกลุ่มเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกันทั้ง 2 กลุ่มในกลุ่มทดลองใช้วิธีการสอนโดยสื่อผสมส่วนกลุ่มควบคุมใช้วิธีการสอนแบบเดิมระยะเวลาการทดลองคือ 4 เดือนโดยทั้ง 2 กลุ่มแบ่งเป็น 2 ชั้นเรียนใช้ครูผู้สอนคนเดียวกันใช้ตำราประกอบเล่มเดียวกันใช้แบบทดสอบชุดเดียวกันวิธีการสอนกลุ่มทดลองใช้การสอนโดยสื่อผสมประกอบด้วยคลิปเสียงภาพเคลื่อนไหววิดีทัศน์แล้วก็ให้นักศึกษามีปฏิสัมพันธ์กับสื่อมีการควบคุมตัวแปรแทรกซ้อนในการวิจัยส่วนกลุ่มควบคุมใช้วิธีการสอนแบบเดิมเช่นตำราบัตรคำภาพประกอบต่างๆจากนั้นวัดประเมินผลหลังการทดลองด้วยแบบทดสอบชุดเดียวกันคือวัดการเขียนการพูดการฟังการแปลความเปรียบเทียบผลสำริดทางการเรียนโดยค่าเฉลี่ยผลการศึกษาพบว่ากลุ่มทดลองที่สอนโดยใช้สื่อผสมมีคะแนนเฉลี่ยหลังการเรียนต่ำกว่ากลุ่มควบคุมเล็กน้อยแต่ความแตกต่างนี้ไม่มีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 แสดงว่าวิธีการสอนโดยสื่อผสมไม่ได้ทำให้ผลสำริดทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษดีกว่าวิธีการสอนแบบเดิมทั้งนี้ผู้วิจัยได้อภิปรายว่าเนื่องจากมีปัจจัยหลายประการที่มีผลต่อการทดลองครั้งนี้เช่นการเตรียมตัวในการสอบของนักเรียนปัญหาสุขภาพในขณะสอบเป็นต้นจึงแสดงให้เห็นว่าในการทดลองนี้แม้ผู้วิจัยจะพยายามควบคุมตัวแปรแทรกซ้อนที่คาดเดาว่าจะเกิดขึ้นไว้อย่างรัดกุมในการออกแบบการวิจัยในเบื้องต้นแต่ขณะดำเนินการทดลองก็ยังมีตัวแปรสอดแทรกเกิดขึ้นในระหว่างดำเนินการทดลองและส่งผลต่อผลการวิจัยความเข้มแข็งของแบบแผนการวิจัยข้างต้นคือผู้วิจัยมีการทดสอบก่อนการทดลองเพื่อพิจารณาและระบุว่าการเลือกกลุ่มตัวอย่างและการจัดกลุ่มตัวอย่างเข้ากลุ่มด้วยวิธีการสุ่มนั้นมีความถูกต้องหรือมีลักษณะที่ผิดปกติอย่างไรหรือไม่เพราะหากผู้วิจัยดำเนินการจัดกลุ่มตัวอย่างเป็นกลุ่มควบคุมและกลุ่มทดลองด้วยวิธีการสุ่มตัวอย่างถูกต้องและเป็นระบบแล้วผลของการทดสอบก่อนการทดลองย่อมปรากฏให้เห็นได้ชัดว่ากลุ่มตัวอย่างทั้งสองกลุ่มมีลักษณะความเท่าเทียมกันอย่างแท้จริงอย่างไรก็ตามจุดอ่อนที่สำคัญของแบบแผนการวิจัยนี้คือการทดสอบก่อนเรียนอาจเป็นการเพิ่มโอกาสที่กลุ่มตัวอย่างจะเกิดปฏิกิริยาตอบสนองบางประการกับข้อสอบก่อนการทดลองซึ่งอาจโน้มนำให้เกิดพฤติกรรมที่ส่งผลต่อตัวแปรตามให้มากขึ้นหรือน้อยกว่าที่เป็นจริงเมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุมก็เป็นได้ตัวอย่างการดำเนินการวิจัยแบบแผนนี้มีลักษณะคล้ายกับตัวอย่างที่กล่าวมาในแบบแผนการวิจัยแบบแรกเพียงแต่เพิ่มขั้นตอนการทดสอบก่อนการทดลองของทั้งสองกลุ่มตัวอย่างเท่านั้น